ทางไปน้ำตกเขาชะเมาครับใส่จะออกข้างนอกวันเห็นรถนักแล้วเอาพนักงานก่อนเดินมาตรงสนามเลยเดี๋ยวน้องโจมนี่กินอะไรกันเด็กๆกินอะไรกันครับกินอะไรครับกินอะไรครับมีป้ามีป้าครับเอาเขากองกูเดียวบ่เป็นยังสั่นมาทำอย่าทำลูกหาด้วยกันลูกงั้นพี่ชอบกินอะไรครับกินอะไรครับพูดด้วยครับดิโป้ครับนิโอครับหาด้วยกันลูกปีโป้แล้วไงปีโป้แบบปีโป้ตายแล้วยังไงล่ะดูตากุลี่ทีวะไปอะไรทีเดี๋ยวจะลิ้นน้ำออกก่อนจะเข้ากันเลยเพื่อความปลอดภัยของเขาเปิดใส่ต้มดิใส่ต้มมาอันเดียวเหมือนกันมาทิพย์เลยเอาละจานกับว่าจานพลาสติกดีๆเนาะอันนี้ชูมาว่างสักแผ่นเลยนะเอาคนทิ้งกับฟองออกซะปลอดภัยจับได้ไหมปลาได้ไหมปลาได้ไหมมาดิผมมาพ่อมาผมว่าจับ
เอาคือจะตำคือกันบ่ฮะ ก็มีตำกุ้งรส โอ้ ตำกุ้งสดปลาร้าเป็นตอนเลย อืม ตำกุ้งจังหวัดห้องจังหวัดยังไง เนี่ยหวานห้องนี่สอนบ่วะ นี่ ชม เอาไก่ก็ได้กินไก่ก็ได้ก็คนเดียว เขาเลยกินข้าวต้มเดี๋ยวเพ่ทิมแล้ว ไก่มีถึงอ่านเลยนะ ไม่ครับฮะวันเดินไปไปเฮ้ยไม่โยบ่ไม่โยบ่กินเกาเหลาแล้วบ่กินเกาเหลามาแล้วบ่ เบี้ยแล้วมั้งอ่ะ ได้ข้าวเบียร์มั้งบ่ มีได้แค่ เขาน่ะ มาโยมาโยมา ว่ากินของบ่บ่ กินความเลย ไม่เป็นไรลูกเล่นเลยครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรขึ้นมาเปลี่ยนตัว เล่นเลยครับ จำหนีพ่อเห็นได้นะ ติดมือไม่ได้ ถ้าเจาะอย่างข้าไก่เนาะไม่รับเหลือง เข้ามา นี่ไงกินต่ำกินปะปะปังจากกินแล้วปังจากกินแล้ว ทอดแตก แซ่บว่าดำโอ้ย โอ้จะมาเพชรเลยนะอืมคนละรสชาติก็เป็นแบบนี่เป็นแบบ เป็นตัวเลยอันนี้อ๋อแค่เดี๋ยว อันนี้กินแบบแข็งแห้งเลย อืมเอาฮะ มาโยมา เบิดไปลูกเป็นยังไงเลย
ฮะ หมดแล้ว ไม่ตาย เดี๋ยวประกาศ กว่าน้ำท่วมนะผมว่าน้ำผ่อนก็เป็นตัวน้ำด้วยปวดเย็นเลยก็จะฟิวเลยผมอยู่ในน้ำก็ตัวหนูข้าวเลยข้าวขาไม่กินหรือว่าพี่รถไว้ไหนหน่อยก็แสบเด็กแสบรู้เย็น แปลก เป็นแปลงเลยฮะเอ้าเป็นแปลงเลย ๆเดี๋ยวสักครู่จะรู้ก่อน ปลาเต็มเลยเยอะไหมครับครับ โอ้ มันเคยได้กินเนาะ มาเยอะเลยโอ้ครับโอ้ครับเรียกปลาแล้วพี่ต๊อบอ่ะโอ้ยเอ้ยจอยน้ำใสหนึ่งเลยใสแท้ตัวนี้ใหญ่มากอายุ
นลูกอย่าโยนจริงจริงแม่ อายุตรงนี้นั่งได้ถ้าไปฝั่งนู้น โอ้อย่าโยนโอ้ไม่โยนนะลูกอาหารอะไร โยนเยอะหมดแล้ว ครับ โยนเยอะหมดแล้ว เคี้ยวให้หมดลูกเคี้ยวให้หมดข้าว โยนเนี่ยโยนเนี่ยไปอยู่ โอ้ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วครับ